ที่อยู่รอบๆตัวเราทำให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพและนี่คือสัญญาณอันตรายของสุขภาพที่จะก่อให้เกิดโรคต่างๆตามมาแต่ไม่ต้องตกใจสัญญาณอันตรายเหล่านี้จะหายไปด้วยพลังจากพิมพ์คอฟฟี่ที่ประกอบด้วยสารสกัดจากสมุนไพรทั้ง 22 ชนิดที่จะช่วยดูแลสุขภาพของคุณซึ่งมาพร้อมกับการช่วยดูแลระบบต่างๆในร่างกายที่รวมอยู่ครบในผลิตภัณฑ์เดียวที่จะช่วยดูแลฟื้นฟูสุขภาพให้ระบบต่างๆกลับมาทำงานได้ดียิ่งขึ้นเริ่มจากระบบแรกระบบกระดูกและกล้ามเนื้อที่มีแคลเซียมอะมิโนแอซิคิเลตที่ช่วยสร้างและซ่อมแซมกระดูกให้กลับมาแข็งแรงยิ่งขึ้นรวมถึงช่วยควบคุมการหดตัวของกล้ามเนื้อให้มีการหดตัวที่สมดุลนอกจากนี้ยังมีแมกนีเซียมอะมิโนแอซิคิเลตที่จะช่วยเพิ่มความหนาแน่นของมวลกระดูกให้มีความหนาแน่นที่มากขึ้นกว่าเดิมระบบต่อไปคือระบบสมองที่ได้ราชาแห่งสมุนไพรคือเห็ดหลินจือที่มีสรรพคุณมากมายไม่ว่าจะเป็นการช่วยกำจัดเซลล์มะเร็งการยับยั้งการเกิดเนื้องอกและช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดนอกจากนี้เห็ดลินจือยังช่วยบำรุงระบบประสาทและสมองด้วยสารสกัดจากใบแปะก๊วยที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตนอกจากนี้ยังช่วยบำรุงสมองและป้องกันโรคสมองเสื่อมได้ด้วยแต่แล้วปัญหาเรื่องท้องอืดจะช่วยได้ไหมนะและแน่นอนว่ากาแฟทุกชนิดมีสรรพคุณที่ช่วยในระบบขับถ่ายอยู่แล้วแต่กาแฟพิมพ์คอฟฟี่มีสารสกัดจากสมุนไพรทั้ง3ชนิดไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากส้มแขกสารสกัดจากถั่วขาวและสารสกัดจากกระบองเพชรที่จะช่วยให้ระบบขับถ่ายสามารถทำงานได้ดียิ่งขึ้นระบบที่4ระบบไหลเวียนโลหิตมีสรรพคุณของสมุนไพรทั้ง3ชนิดคือโสมตังถังเช่าและเห็ดหลินจือซึ่งโสมจะช่วยบำรุงร่างกายบำรุงโลหิตและช่วยปรับสมดุลในร่างกายส่วนตังถังเช่าจะช่วยลดความเสื่อมของเซลล์ในร่างกายและช่วยปรับสมดุลของความดันโลหิตและสุดท้ายเห็ดหลินจือช่วยส่งเสริมระบบการไหลเวียนของโลหิตให้ดียิ่งขึ้นนอกจากจะช่วยปรับสมดุลของความดันโลหิตแล้วคนที่สายตาฟ้าฟางก็สามารถฟื้นตัวกลับมามองเห็นได้ชัดอีกครั้งด้วยสารสกัดจากมะรุมอ่อนที่มีวิตามิน A สูงมากที่จะช่วยบำรุงดวงตาและป้องกันการเสื่อมของจอประสาทตาลูทีนจะช่วยบำรุงสายตาได้เป็นอย่างดีที่จะช่วยลดความเสื่อมจากการเกิดโรคต้อกระจกและโรคจุดรับภาพเสื่อมตัวสุดท้ายโกจิเบอร์รี่จะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระและวิตามิน A สูงที่จะช่วยบำรุงสายตาได้เป็นอย่างดีระบบที่6ระบบภูมิคุ้มกันได้สารสกัดจากมะรุมอ่อนที่ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายช่วยบรรเทาโรคภูมิแพ้ได้เป็นอย่างดีเบต้ากลูแคนจะพบมากในเห็ดไมตาเกะตังถังเช่าและเห็ดหลินจือซึ่งมีสรรพคุณช่วยลดอาการภูมิแพ้บรรเทาอาการติดเชื้อและการอักเสบจากเชื้อชนิดต่างๆเมื่อผิวต้องเจอกับมลภาวะต่างๆไม่ว่าจะเป็นแสงแดดฝุ่นรวมถึงมลพิษก็จะทำให้ผิวสูญเสียความชุ่มชื้นเกิดความแห้งกร้านและเกิดความหมองคล้ำตามมาแต่กาแฟสมุนไพรพิมพ์คอฟฟี่มีสารอาหารต่างๆที่จะช่วยรับมือกับปัญหาเหล่านี้คอลลาเจนจากแครอทที่ช่วยสร้างความยืดหยุ่นให้แก่ผิวไม่ทำให้ผิวหย่อนคล้อยเมล็ดองุ่นช่วยปกป้องผิวไม่ให้แห้งกร้านด้วยสาร OPC ที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระและช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนังแอลกูตาไทโอนช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีที่เป็นตัวการทำให้ผิวหมองคล้ำทำให้ผิวกลับมาสว่างสดใสได้อีกครั้งด้วยการช่วยฟื้นฟูทั้ง7ระบบของกาแฟพิมพ์คอฟฟี่ที่รวมอยู่ครบในผลิตภัณฑ์เดียวจะช่วยคืนสุขภาพที่ดีให้กับคุณพิมพ์คอฟฟี่กาแฟสมุนไพรทานแล้วอร่อยด้วยมีประโยชน์ต่อสุขภาพเพราะผลิตด้วยสมุนไพรจากธรรมชาติทั้ง22ชนิด
ปลอดภัยเพราะมี อย.คอยคุ้มครองผ่านมาตรฐาน GMP และที่สำคัญผ่านมาตรฐานฮาลาลอีกด้วยการดูแลเอาใจใส่ลูกค้าในการใช้ผลิตภัณฑ์อย่างใกล้ชิดจึงทำให้มีลูกค้าซื้อสินค้าใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องและเห็นผลว่าสุขภาพดี